สวัสดีครับเพื่อนๆผมแอลจาก Channel Mr. L นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนของดาเมจธาตุครับผมซึ่งระหว่างที่ผมกำลังรวบรวมข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการ์ดที่จะเข้ามาพร้อมกับแพทเลเวล100หรือว่าแพทเมืองอัลเดบารันนะครับผมก็ไปเจอเรื่องดาเมจธาตุเข้ามาครับผมโดยที่เซิร์ฟเวอร์ไต้หวันครับผมเปิดตารางธาตุอันนี้ขึ้นมาและผมไปเจอคำอธิบายที่มีตัวหนังสือเพิ่มเติมเข้ามาด้านใต้ตารางครับและด้วยความสงสัยครับผมเลยมาทำการเปิดเช็คที่เซิร์ฟเวอร์ SCA ด้วยครับแล้วสิ่งที่เจอก็คือแบบนี้เลยครับตารางธาตุเนี่ยประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเปิดมันขึ้นมาดูตอนที่ผมกำลังทำคลิปเกี่ยวกับไนท์คลิอยู่เดี๋ยวผมก็จะแปะรูปให้เพื่อนๆดูเลยนะครับผมซึ่งณตอนนั้นครับมันไม่มีตัวหนังสือตัวเนี้ยอธิบายขึ้นมาคำอธิบายตรงนี้นะครับคือเอฟเฟกต์โบนัสธาตุที่เกิดขึ้นขณะโจมตีบอสทั้งหมดส่วนที่เกิน 100% จะถูกลดลงครึ่งหนึ่งซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับเพราะว่าการ์ดที่จะเข้ามากับแพทเลเวล100ส่วนที่เป็นการ์ดเสริมดาเมจทั้งหลายมันจะเป็นการ์ดดาเมจธาตุครับก็หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราเอาไปตีบอสเนี่ยมันจะได้ผลไม่เต็มที่งั้นเหรอมันจะต้องคิดเหมือนกับค่าคิดที่ข้อดาเมจหรือเปล่าส่วนนี้นะครับผมก็ไปทำการรวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมมาและด้วยความที่มันเป็นการคำนวณระดับหนึ่งผมก็เลยคิดว่าผมควรจะแยกคลิปเรื่องนี้ออกมาพูดถึงก่อนที่ผมจะไปพูดถึงเรื่องของการ์ดที่จะเข้ามาใหม่ครับทีนี้ครับไอ้ส่วนของระบบธาตุเนี่ยมันทำงานยังไงผมก็ไปศึกษามาเรียบร้อยแต่วันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้เพื่อนๆดูส่วนหนึ่งนะว่าวิธีคิดดาเมจธาตุจริงๆแล้วเนี่ยมันทำยังไงนะครับผมโอเคครับตัวละครที่ผมจะสาธิตให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็คืออาชีพไนท์สายหอกครับปัจจุบันนี้ครับผมมีดาเมจธาตุไฟอยู่ติดตัวที่ 3.3% ผมก็จะเลือกมอนสเตอร์ที่แพ้ไฟออกมาเทสครับตัวแรกที่ผมจะลองเนี่ยก็จะเป็นมอนสเตอร์ขนาดใหญ่ธาตุดินนะเป็นเจ้าบิ๊กฟุตนี่นะครับผมจะทำการใช้สเปียร์บูมแมลงโจมตี1ครั้งและจากนั้นครับเคลือบไฟแล้วก็โจมตีซ้ำอีก1ครั้งนะแล้วมาดูดาเมจกันครับจากนั้นครับผมก็เอาดาเมจที่ได้ตรงนี้เนี่ยมาเทียบกับครับว่าดาเมจที่ผมทำได้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาแบบที่มันควรจะเป็นหรือเปล่าปกติแล้วครับธาตุไฟเนี่ยมันชนะธาตุดิน 50%ผมมีดาเมจไฟอีก 3.3%เพราะฉะนั้นดาเมจรวมของผมเนี่ยมันควรจะเพิ่มขึ้นมา 53.3% ครับเดี๋ยวเรามาคิดเลขมาพร้อมกันเลยครับผลลัพธ์ที่ได้ครับคือดาเมจผมเพิ่มขึ้นมา 1.5329 เท่าก็คือประมาณ 53.3% นั่นแหละก็ตรงกับที่มันควรจะเป็นครับผมทีนี้ครับเรามาลองกับบอสกันบ้างดีกว่าบอสที่ผมจะลองก็จะเป็นขนาดใหญ่ธาตุดินเหมือนกันครับและผมก็จะทำเหมือนเดิมเลยจริงๆตรงนี้ครับแค่มองด้วยตาเปล่าก็รู้แล้วแหละว่าดาเมจที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันไม่ถึง 50% แน่นอนครับมันขึ้นค่อนข้างน้อยเลยนะแล้วทีเนี้ยมันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ถ้าเกิดว่าข้อความที่อยู่ใต้ตารางธาตุเมื่อกี้นี่มันเป็นจริงนะครับดาเมจที่ผมเพิ่มขึ้นมาได้เนี่ยมันจะต้องได้มาประมาณสักไอ้ที่ผมมีตอนแรกเอามาหาร2ใช่ไหมเพราะว่าดาเมจผมทำได้อยู่ที่ 153.3 ก็คือ 26.65% ครับทีนี้เรามาลองคิดกันดูครับอัตราส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมาครับคือ 1.25295 เท่าถ้าเกิดตีเป็นเปอร์เซ็นต์ครับมันคือ 28.3% โดยประมาณมันไม่เท่ากับที่เราเอาไปหาร2นะมันออกมาเยอะกว่าครับผมเหตุผลที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าดาเมจส่วนที่เอาไปหาร2ครับมันจะเป็นแค่ดาเมจโบนัสธาตุที่เป็นพื้นฐานของมันในตารางเท่านั้นดาเมจที่มาจากแหล่งอื่นๆอย่างเช่นพวกการ์ดพวกออฟเมลหรือแม้กระทั่งพวกสกิลครับที่มันอยู่ในหน้าต่างสเตตัสของเราเนี่ยมันจะไม่ถูกเอาไปหารครับผมมันจะคิดแยกกันที่มาของเลขตัวนี้ครับมันจะมาจากการที่ธาตุไฟชนะธาตุดิน 50% ครับแล้วเอาไปหาร2แล้วบวกกับ 3.3 ครับซึ่งวิธีนี้ใช้คิดเฉพาะกับมอนสเตอร์ประเภทบอสเท่านั้นนะครับก็จะเป็นพวก MVP มินิบอสพวกนี้นะเป็น 28.3% ครับตรงกับที่เราคำนวณออกมาจากดาเมจที่ทำได้จริงๆในเกมเลยครับทีนี้ครับเพื่อเป็นการทดสอบให้แน่ใจอีกทีนึงว่าไอ้ดาเมจส่วนที่เพิ่มขึ้นมาจาก 100% เนี่ยมันไม่โดนหักจริงๆครับผมจะทำการตีมอนสเตอร์ที่มันไม่แพ้ธาตุไฟดูบ้างและมันต้องเป็นบอสเหมือนกันครับก็จะเป็นเจ้าผมลองเป็นพิโอนี่แล้วกันนะ
ทำเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็มาคิดดาเมจกันครับดาเมจของผมเนี่ยหลังจากเคลือบธาตุไฟไปแล้วมันควรจะเพิ่มขึ้น 3.3% นะดาเมจผมเพิ่มขึ้นประมาณ 1.032999 เท่าก็คือประมาณ 3.3% ครับตรงนี้นะครับผมก็ทำการสรุปออกมาเป็นสมการว่าเมื่อคุณไปโจมตีบอสครับแล้วคุณทำดาเมจได้เกิน 100% ขึ้นไปเมื่อไหร่ดาเมจท่าที่เอามาคิดครับก็คือดาเมจท่าโดยรวมครับเกิน 100% จะมีค่าเท่ากับดาเมจท่าตามในตารางครับเอามาหาร2เอาโบนัสของมันมาหาร2นะแล้วค่อยบวกกับดาเมจท่าค่าอื่นๆครับตรงนี้ผมก็อยากจะให้เพื่อนๆจำเอาไว้นะเพราะว่ามันมีผลแน่นอนครับเวลาที่เราไปเทียบว่าพวกการ์ดดาเมจท่าเนี่ยหรือว่าจะใส่การ์ดเป็นพวกอย่างอื่นพวกพีโบนัสพวกพีเพนเนี่ยอะไรมันจะทำให้ตัวเราแรงกว่าเพราะว่าการ์ดในอนาคตช่องมันเพิ่มขึ้นแล้วมันจะมีการ์ดดาเมจท่าเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับที่ถูกต้องแล้วเนี่ยคำอธิบายในเกมที่มันควรจะเป็นครับในส่วนของพวกดาเมจธาตุเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะต้องอธิบายดังนี้ครับเอฟเฟกต์โบนัสธาตุตามในตารางที่เกิดขึ้นขณะที่โจมตีบอสทั้งหมดส่วนที่เกิน 100% จะถูกลดลงครึ่งหนึ่งนับแค่จากในตารางเท่านั้นครับผมโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ผมทำการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องระบบการ์ดอันใหม่เนี่ยได้ไปประมาณ 80-90% ละคิดว่าอีกไม่เกิน 2-3 วันคลิปน่าจะเสร็จครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมก็รบกวนกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ